สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่สิมพุทธาจโรวัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องการพิจารณาความเป็นอสุภะและวิธีภาวนาเรามาฟังหลวงปู่สิมท่านเทศสอนด้วยกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นณบัดนี้ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาให้พากันนั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เตี้ยงตรงหลับตานึกภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกการภาวนานี้เป็นสันเลขธรรมขัดเกลากองกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงมันเต็มอยู่ในกายในวาจาในจิตในใจของคนเราท่านให้ชื่อว่าอาสวะกิเลสมันดองอยู่ในสันดานดองอยู่ในดวงจิตนี่แหละทีนี้เมื่อมันดองอยู่ในดวงจิตดวงใจมานานถ้าไม่ภาวนาการภาวนาของผู้ใดก็ตามถ้ายังไม่สงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนากิเลสที่มันดองอยู่ในสันดานนั้นก็ออกไม่ได้ไล่มันออกไม่ได้ทีนี้กิเลสความโกรธโลภหลงนี่แหละมันทำความเดือดร้อนให้แก่มนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายเราทุกคนจึงจำเป็นต้องทำความเพียรละกิเลสความโกรธความขัดเคืองความอิจฉาความพยาบาทอาฆาตจองเวรที่มันเกิดมีขึ้นในจิตใจของเราเมื่อใดเวลาใดจะเลิกได้ละได้ก็อยู่ที่สมาธิภาวนาจิตตั้งมั่นจิตไม่หวั่นไหวจิตไม่หลงไหลไปตามอารมณ์กิเลสจึงจะเอาชนะกิเลสเหล่านี้ได้ด้วยการปฏิบัติบูชานั่งภาวนาเดินจงกรมปฏิบัติบูชาภาวนาไม่ทอดทุละไม่ว่าวันคืนเดือนปีจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามการภาวนาในใจของเราหรือทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนไม่ให้หยุดให้นิ่งให้ใจมาสงบระงับตั้งมั่นนิ่งอยู่ภายในใจนี้มันไม่ใช่ลึกลับจนมองไม่เห็นเข้าใจไม่ได้เพราะว่าจิตใจนั้นมันแสดงออกมาจากการกระทำของคนเราการพูดของคนเราความคิดในจิตมีอยู่มันก็แสดงออกมาทางกายทางวาจาทางจิตทางใจมันมาจากนี้เวลาภาวนาให้เราสังเกตว่าในตัวในใจของเรานั้นมันมีจิตดวงที่มีความรู้อยู่ตลอดกาลเจ้าตัวจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามแต่ดวงจิตดวงนี้มีรู้อยู่ตลอดเวลานับตั้งแต่เกิดมาทารกที่เกิดมาต้องมีการร้องไห้ที่มันร้องไห้นั้น
ก็แสดงว่ามีจิตมีใจมาตั้งแต่เกิดหรือก่อนเกิดคำว่าใจนี้มันไม่แก่ไม่ไข้ไม่เจ็บไม่ตายเหมือนรูปร่างกายคนเราที่ว่าคนนั้นแก่คนนั้นเจ็บไข้คนนั้นตายหมายเอารูปประขันร่างกายของมนุษย์เรานี่แหละส่วนดวงใจนั้นร่างกายมันแก่จิตมันก็ไม่ได้แก่ไปตามร่างกายก็มีจิตดวงผู้รู้ดวงเดียวนี่แหละอยู่ภายในนี้ร่างกายมันเจ็บไข้ได้ป่วยจิตมันความจริงไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยตามรูปร่างกายที่มันเป็นทุกข์ก็เพราะว่าจิตมายึดถือว่ารูปประขันตัวนี้ก้อนนี้หญิงก้อนนี้ชายก้อนนี้ตัวเราของเรามันมายึดมาถือเมื่อยึดถือสิ่งใดก็เป็นทุกข์ในสิ่งนั้นอย่าว่าแต่ในกายในตัวของเราเลยนอกกายออกไปคนอื่นผู้อื่นมันอยู่ภายนอกแต่ว่าคนอื่นผู้อื่นนั้นเป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นลูกเต้าหลานเหลนสามีภรรยาของเรามันก็ออกไปยึดถือเลือกสวนไร่นาที่ดินอะไรทุกอย่างนั่นแหละทั้งที่มันอยู่ภายนอกแต่เมื่อว่าสิ่งนั้นเหมือนเกิดภัยพิบัติขึ้นมาใจมนุษย์ก็เป็นทุกข์อีกนี่ละคือว่าจะเห็นได้ว่าอุปทานจิตอุปทานจิตยึดถือความยึดถือนั้นมันมีทั้งในใจมีทั้งในวาจามีทั้งในร่างกายแล้วต่อเนื่องไปถึงภายนอกด้วยเพราะจิตไปยึดถือนั่นเองจึงเกิดความทุกข์การภาวนาบริกรรมทำใจให้สงบตั้งมั่นก็เพื่อจะได้ถอนอุปทานความยึดถือในจิตใจนั่นออกไปเมื่อความยึดถือในตัวในตนในเราในของเราออกไปได้ไม่ยึดถือความสบายใจก็ย่อมบังเกิดมีขึ้นความหนักใจก็ไม่มีเมื่อสิ่งใดมันเกิดภัยพิบัติขึ้นมาก็เรียกว่ารู้เท่าทันรู้เท่าทันว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้เองผู้ปฏิบัติธรรมจงเป็นผู้รู้จักรู้แจ้งรู้จริงสมมุติโลกเขาเรียกว่าของเราเมื่อดูให้จริงคำว่าของเราตัวเราของเรานั้นมันไม่ได้เป็นของใครถ้าเราถามดูว่าตานี่เป็นตาของเราไหมตามันก็ไม่บอกไม่ว่าอย่างไรหูนี่เป็นเราเป็นของเราไหมหูมันก็ไม่ว่าตลอดหมดในร่างกายสังขารของคนเราเขาไม่ได้ว่าเป็นของบุคคลผู้ใดสิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมีเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นมาตั้งอยู่ชั่วระยะหนึ่งไม่นานภายใน100 ปีรูปขันธ์อันนี้ย่อมมีความแตกดับทำลายเป็นธรรมดาแต่จิตใจไม่ภาวนายังไม่รู้ไม่เข้าใจมันก็ยึดถืออยู่ภายในนั่นเองเวลาคนเราเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาไม่ว่าโรคชนิดใดเมื่อเกิดขึ้นในร่างกายมนุษย์แต่ละบุคคลมันก็เป็นทุกข์ทั้งตัวทั้งกายวาจาจิตนั่นแหละเพราะเมื่อกายเป็นทุกข์พอจิตยึดกายมันก็เป็นทุกข์ในร่างกายเมื่อร่างกายเจ็บปวดทุกขเวทนาไม่ว่าโรคชนิดใดมันเกิดมีขึ้นมันก็เป็นทุกข์ในใจความจริงก็คือว่าใจนี้จิตดวงที่รู้นี่แหละมันไม่รู้แจ้งรู้จริงมันคอยไปยึดไปถือเอาทั้งภายนอกทั้งภายในทุกข์มันก็เกิดขึ้นเพราะความยึดถือเหมือนกับว่าไฟมันเป็นของร้อนไม่ว่าไฟอะไรเมื่อไม่รู้ว่าไฟอยู่ที่นั้นหรือไม่รู้ว่าไฟเป็นของร้อนเราไปแตะต้องหรือให้ไฟไหม้มือไหม้ตัวก็ย่อมเป็นทุกข์ขึ้นมาเพราะความไปยึดไปกระทบมันถ้าไม่ให้จิตใจไปยึดเนี่ยค
เขาด่าว่าให้เราเขาดูถูกเราอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าไม่ยึดถือสิ่งที่เขาว่าสมมุติโลกเขาว่าดุด่าว่าร้ายกันมันก็ไม่มีรุนแรงประการใดมันก็ลมแรงๆทั้งนั้นแหละดังขึ้นแล้วมันก็ดับไปที่มันไม่ดับไปจิตอันนี้จิตผู้รู้มันหลงไม่ภาวนาอยู่ในใจมันไปยึดไปถือมันก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมานั่นเพราะความยึดถือทั้งนั้นแหละกิเลสความโกรธโลภหลงนี้ท่านไม่ให้ไปยึดถือตามอาการที่มันเกิดมันมีขึ้นให้เห็นว่ากิเลสทั้งหลายแหละรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลในโลกเหล่านี้สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นมีอยู่ตั้งอยู่มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนทุกอย่างอะไรมันเที่ยงแท้และแน่นอนในโลกความจริงมันก็ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนแต่คนเราไม่รู้เท่าทันเมื่อมันเกิดมีขึ้นแล้วมันก็ทำความทุกข์ทำความเดือดร้อนให้แก่คนเราเพราะความไม่รู้นั่นเองเพราะจิตยึดถือจิตไปยึดถือสิ่งใดเข้าความทุกข์ก็ย่อมบังเกิดมีขึ้นจิตไปยึดถือสิ่งใดขึ้นสิ่งนั้นมันก็เกิดเป็นตัวตนเป็นเราเป็นของเราแท้ที่จริงสิ่งทั้งหลายไม่ใช่ของบุคคลผู้ใดเรียกว่าเป็นของกลางโลกโลกนี้เป็นที่อยู่ของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทั้งเทวโลกพรหมโลกโลกใดก็ตามขึ้นชื่อว่าโลกแล้วมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนอย่างนี้เป็นทุกอย่างนี้เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ของใครจิตไปยึดไปถือเอาเวลานั่งสมาธิภาวนาท่านจึงไม่ให้ยึดไม่ให้ถือแม้ความทุกขเวทนาอันเกิดขึ้นจากการนั่งสมาธิภาวนาก็อย่าไปยึดไปถือปล่อยวางในใจให้ได้ความเจ็บปวดทุกขเวทนาในร่างกายสังขารของมนุษย์นี้ย่อมมีเป็นธรรมดาเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วว่าความเกิดมาเป็นทุกข์เมื่อเกิดมาแล้วทุกข์ทั้งหลายแหละมันก็ไหลมาเทมาเกิดมีขึ้นในโลกปขันธ์นามขันธ์อันไม่รู้นี่แหละความไม่รู้จึงจัดว่าเป็นอวิชชาความรู้เท่าทันเลิกละถอดถอนทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสในใจออกไปได้เมื่อถอนออกไปได้จิตไม่ยึดไม่ถือจิตก็เห็นแจ้งในความไม่เที่ยงเห็นแจ้งในความเป็นทุกข์ว่าเกิดมาต้องมีทุกข์อย่างนี้ทุกข์กายจริงๆนั้นแก้ไม่ได้แต่ว่าทุกข์ใจเป็นของแก้ได้ทุกข์ใจนี่เพราะใจไปยึดถือเอาจิตไม่สละไม่วางเมื่อจิตไม่สละไม่วางไปยึดถือ มันก็ทุกข์ใจถ้าจิตปล่อยวางได้ว่าสิ่งทั้งหลายในโลกมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้เมื่อดูในกายในจิตในตัวเราเห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจริงไม่ว่าของสิ่งที่มันอยู่ภายนอกแผ่นดินที่คนเราอาศัยอยู่มันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกันดวงพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาวต่างๆมันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกันหมดไม่ว่าคนเราชาติใดภาษาใดก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งโลกนี่แหละถ้าผู้เข้าใจภาวนาทำใจให้สงบแล้วก็จะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้จิตอย่าไปหลงยึดถือเอาเพราะว่าโลกนี้มันเป็นโลกอนิจจังโลกนี้มันเป็นโลกทุกขังโลกนี้มันเป็นโลกอนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเราจิตอย่าได้หลงยึดถือเอาเมื่อจิตไปยึดถือมันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาเวลาภาวนาท่านไม่ให้จิตยึดถือถ้าไปยึดถือสิ่งใดว่ามันเที่ยงแท้แน่นอนไม่ถูกต้องให้เห็นว่าทุกสิ่งมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนและเป็นทุกข์ลำบาก
จิตไปยึดถืออันใดเข้าอันนั้นมันก็พาให้เกิดทุกข์ขึ้นมาท่านจึงให้ละให้วางให้วางอยู่เสมอภาวนาพุทโธอยู่ในใจทำความเพียรเพ่งอยู่ในดวงจิตดวงใจของตนนี้ให้ได้เมื่อทำความเพียรเพ่งอยู่ในดวงจิตดวงใจของเราได้อยู่ทุกลมหายใจพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราเป็นที่พึ่งทางใจถ้าเรานึกได้แค่สมมุติที่ว่าพุทโธพุทโธบัญญัติที่ว่าพุทโธพุทโธนี่อย่างเดียวจิตใจยังไม่สงบระงับก็ได้ชื่อว่าเข้าใจได้ในทางพระปริยัติธรรมส่วนปฏิบัติธรรมการเลิกละถอนยังไม่ได้มรรคผลนิพพานก็ยังไม่ปรากฏถ้าเลิกละถอนออกไปได้จิตอยู่ที่ไหนใจอยู่ที่ไหนก็ภาวนาพุทโธอยู่ที่นั้นสิ่งอื่นที่มันแทรกซึมเข้ามาภายหลังให้ระวังมีสติทุกเวลาจิตอย่าไปหลงยึดเอาถือเอาเสียงมันจะดังขนาดไหนถ้าใจคนเราไม่ยึดถือมันก็ดับไปดับไปแล้วมันก็แล้วไปมันดังขึ้นมาใหม่ก็รู้เท่าทันใหม่ต่อไปจิตก็สบายเมื่อจิตสบายกายก็พลอยสบายไปด้วยนั่งก็สบายนั่งแบบไหนก็สบายยืนแบบไหนก็สบายถ้าจิตภาวนาจิตสงบตั้งมั่นเดินไปมาที่ไหนไปรถไปลาที่ไหนก็สะดวกสบายเพราะว่าจิตไม่ไปยึดไปถือจิตภาวนาจิตเห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตภาวนาตายอยู่ทุกลมหายใจแม้มันยังไม่ตายมันก็จะตายตัวเราตัวเขาคนอื่นสัตว์อื่นที่เกิดขึ้นมาแล้วผลที่สุดก็ต้องมีความแตกความตายจะหนีไปไหนไม่พ้นอันนั้นมันเป็นเพียงรูปร่างกายเขาแก่เขาเจ็บเขาไข้เขาตายเขาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตามธรรมดาของโลกประขันใจไม่สงบใจไม่ตั้งมั่นจิตไม่อยู่ในเนื้อในตัวจิตไม่อยู่ภายในจิตใจไม่อยู่ในใจของตัวเองจึงเกิดความทุกข์โทมนัสคับแค้นแน่นใจขึ้นมาว่าสิ่งนั้นเราไม่ต้องการปรารถนาทำไมมันเป็นไปได้ก็เหมือนง่าไม้ที่มันหักทับลงไฟฟ้านะใครจะไปคิดว่ามันจะหักแต่มันก็หักไปได้ก็แสดงว่าต้นไม้ภูเขาดินน้ำไฟลมในโลกนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันเป็นไปได้ที่คนเราคิดว่ามันจะไม่เป็นไปมันเป็นไปก็ได้เมื่อผู้มีปัญญามารู้เท่าทันอยู่ในจิตใจนั้นอยู่ว่าตัวเราตัวเขามันเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาตัวเราตัวเขานั้นถ้าจิตไปยึดถือมันก็เป็นทุกข์ถ้าจิตไม่ยึดถือทุกข์ทั้งหลายก็ไม่มีเพราะผู้เข้าไปยึดถือไม่มีจะมีดินน้ำไฟลมร่างกายตัวตนอยู่ก็ตามมันทุกข์อยู่ที่จิตไปยึดถือเป็นทุกข์อย่างนั้นถ้าจิตไม่ยึดถือภาวนาอยู่พระพุทธเจ้าอยู่ภายในจิตใจของเราก็สงบอยู่ภายในไม่ออกมารับเอาเรื่องราวต่างๆตาเห็นรูปก็สักแต่ว่ารูปเท่านั้นหูได้ฟังเสียงก็สักแต่ว่าเสียงจมูกกระทบกลิ่นกลิ่นมากระทบจมูกเหม็นหอมก็สักแต่ว่าเหม็นหอมเท่านั้นถ้าจิตไม่ไปยึดไปถือมันก็อยู่อย่างนั้นของเขามาต่างหากรสอาหารการกินของมนุษย์ความจริงรสอาหารการกินนั้นมันไม่รู้สึกอะไรธาตุแท้ของมันเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเมื่อจิตใจของคนเราลิ้นสัมผัสเข้าไปใจรับรู้รับเห็นมันก็เกิดกิเลสขึ้นมาถ้ารสอาหารผ่านลิ้นไม่ถูกลิ้นไม่ถูกใจใจภายในก็ไม่พอใจ
มันก็เกิดทุกข์โทมนัสครับแค้นขึ้นมาในจิตใจนั้นถ้าผู้ภาวนาเห็นอยู่ในใจนั้นว่ารูปนามกายใจของคนเหล่านี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่อย่างนี้แล้วก็ต้องรู้ต้องเจริญต้องระลึกอยู่เสมอว่าการที่มาเกิดในโลกเพราะความยึดถือถ้าไม่ยึดถือความเกิดก็ไม่มีเมื่อไม่เกิดความแก่มันจะเอาอะไรมาแก่เมื่อไม่มีรูปร่างกายมันจะเอาอะไรมาเจ็บล่ะเมื่อไม่มีรูปร่างกายมันจะเอาอะไรมาแตกมาตายความทุกข์ก็มันก็ดับไปจิตใจก็ไม่ได้มายึดมาถือเรื่องต่างๆมันก็จบลงที่ความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมปฏิบัติเมื่อธรรมปฏิบัติของบุคคลผู้ใดปฏิบัติอยู่ทำความรู้ความเข้าใจอยู่ภายในร่างกายของตัวเองเมื่อร่างกายของเรานี้จิตใจมากำหนดรู้ว่าร่างกายนี้พระพุทธเจ้าสอนไว้ตรัสไว้ว่าให้กำหนดพิจารณาในหลักปฏิกูลคือหลักที่ไม่งามร่างกายตัวตนคนเราไม่ว่าหญิงชายเด็กหนุ่มแก่ไม่มีอะไรดีวิเศษกว่ากันไปได้มันก็ธาตุดินนั่นเองธาตุน้ำนั่นเองธาตุไฟธาตุลมนั่นเองธาตุดินน้ำไฟลมก็มนุษย์สมมุติแต่งตั้งขึ้นมาธาตุแท้เขาไม่ได้ว่าเขาเป็นธาตุอะไรดินมันไม่ได้ประกาศว่ามันเป็นดินน้ำมันไม่ได้ประกาศว่าเป็นน้ำไฟลมเขาไม่ได้ประกาศแต่จิตใจมนุษย์นี่แหละมันคอยไปแต่งไปตั้งไปสมมุติขึ้นมาเมื่อสมมุติขึ้นมาก็หลงสมมุติที่ตัวเองสมมุติขึ้นมาจิตผู้หลงมันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาเมื่อสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปตามหน้าที่ของสังขารทั้งหลายเพราะความไม่รู้เท่าทันในใจของตัวเองนี่แหละความทุกข์จึงได้บังเกิดมีขึ้นแล้วเราจะดับทุกข์ได้นั้นไปดับที่ไหนทุกข์มันเกิดขึ้นมาจากเหตุคือจิตไปยึดถือเอาถ้าจิตไม่ยึดถือทุกข์มันก็ดับไปมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปอย่างรูปประขันร่างกายของคนเราเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วหน้าที่ของมันก็เจริญขึ้นตามเหตุปัจจัยนั้นๆเมื่อมันเจริญหมดขีดแล้วมันก็เสื่อมไปสิ้นไปหมดไปตามธรรมดาของเขาอย่างนั้นเองจิตใจของผู้ภาวนาต้องรู้เท่าทันอยู่ทุกขณะทุกเวลาในใจนั้นจะต้องมีสติความระลึกได้ระลึกได้ว่าอะไรมันเป็นอะไรอยู่ในโลกนี้ถ้ามันเกิดได้มันก็ดับได้มันเกิดขึ้นมาแล้วมันตั้งอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งมันก็ดับไปเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาของรูปนามตัวตนคนเราย่อมเป็นอย่างนี้เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมเจริญภาวนาในทางพุทธศาสนาอยู่ไม่ว่าตาดูหูฟังอะไรทุกอย่างต้องเห็นว่าในโลกนี้มันมีหลักความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมีมันมีมาอย่างนี้แหละเกิดดับเกิดตายอยู่ในโลกรูปนามดินน้ำไฟลมมันก็อยู่อย่างนี้ทีนี้เมื่อผู้มาภาวนารู้ได้เข้าใจท่านจึงไม่ให้มายึดถือให้เห็นว่าร่างกายของเรานี่เต็มไปด้วยปุโพโลหิตเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆมันรอคอยความแตกดับอยู่ตลอดเวลาเมื่อใดมันมีเหตุปัจจัยให้แตกดับมันก็แตกดับไปเขาไม่ทุกข์ไม่ร้อนเมื่อจิตถอนออกจากร่างกายตัวอันนี้แล้วตัวนี้รูปประขันอันนี้เขาไปเก็บไว้ในที่ใดๆมันก็อยู่หมดไม่เคลื่อนไหวไปมาแม้ถ้าจะเอาเผาไฟเวลานั้นมันก็ไม่วิ่งหนีเพราะว่ามันไม่มีดวงจิตดวงใจมีแต่ธาตุดินน้ำไฟลม
เป็นก้อนอสุภกรรมฐานอยู่อย่างนี้เอง เมื่อสิ่งเหล่านี้เขาเป็นอย่างนี้ผู้ภาวนาไม่รู้ต่างหากจึงเข้ามายึดเอาถือเอาว่าตัวกูของกูตัวข้าของข้าตัวเราของเราว่าเราเป็นนั้นเราเป็นนี่เป็นอะไรก็ตามมันเพียงสมมุติให้เป็นเท่านั้นความจริงแล้วมันมีหลัก3ประการแสดงอยู่คือหลักแห่งความไม่เที่ยงหลักแห่งความเป็นทุกข์หลักแห่งความไม่ใช่ตัวตนของเราขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลายทั้งรูปสังขารนามสังขารคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายแม้จะไม่มีวิญญาณของมันก็แสดงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในตัวของมันอยู่ผู้ภาวนาถ้าตั้งจิตให้มั่นคงลงไปจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันแสดงทำให้ปรากฏการอยู่นั่งเขาก็แสดงให้เห็นยืนเขาก็แสดงให้เห็นเดินไปมาที่ไหนเขาก็แสดงให้รู้ให้เห็นเป็นอยู่อย่างนี้แหละแต่จิตใจของคนเรามันขาดสติขาดสมาธิขาดจิตใจตั้งมั่นขาดจิตใจพินิจพิจารณาจึงได้เกิดความโกรธได้เกิดความโลภได้เกิดความหลงขึ้นมาไม่มีที่สุดสิ้นเป็นเหมือนสายโซ่มันต่อเนื่องกันอยู่ถ้ามาตั้งใจปฏิบัติภาวนาไม่ว่าร่างกายตัวตนของคนเราจะอยู่ในที่ไหนก็ตามนั่งที่ไหนก็ให้ถือว่าที่นั่งของเรานั่นแหละเป็นที่ภาวนาทำความเพียรละกิเลสนอนอยู่ที่ไหนก็ตามในที่นอนในร่างกายของเรานั่นแหละถ้ากำหนดพิจารณาให้เห็นแจ้งว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้ยืนเดินไปที่ไหนมันก็อันเก่านั่นแหละถ้าจิตนี้ตั้งมั่นลงไปได้ไม่ออกเพ่นพ่านหลงไหลไปอยู่ใต้อำนาจกิเลสมันก็รู้ได้เข้าใจทุกรูปนามเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่มีอะไรปิดบังรูปนามไม่เที่ยงจริงรูปนามมันเป็นทุกข์จริงรูปนามไม่ใช่ตัวตนของคนเราจริงขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลายจะเป็นรูปสังขารนามสังขารอันใดก็ตามมันเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมมีความดับไปเปลี่ยนแปลงไปแต่จิตหลงอันนี้มันอยากจะให้เป็นอยู่อย่างนั้นอย่างว่าความสุขกายสบายใจไม่เดือดเนื้อร้อนใจจิตนั้นมันก็ชอบอยู่ในอารมณ์เช่นนี้มันเป็นอารมณ์สบายเป็นอารมณ์สุขจิตนี้หารู้ไม่ว่ามันสุขสบายในอามิสสุขนั้นมันเป็นสุขไม่มั่นคงถาวรเป็นสุขเจือปนด้วยอามิสจิตเราอย่ามาหลงยึดเอาถือเอาความสุขในโลกไม่ใช่ความสุขนอกโลกไม่ใช่โลกุตตรธรรมธรรมไม่เหนือธรรมเหนือโลกเหนือความสุขความทุกข์ต่างๆนี่แหละจึงจะเป็นสุขแท้สุขจริงเรียกว่าสบายจิตสบายใจตลอดไปอันสุขที่เจือปนด้วยอามิสนี่แหละมันพาให้จิตใจคนเราเป็นทุกข์เป็นร้อนถ้าจิตไม่ตั้งมั่นพอจิตก็มาเป็นทุกข์อยู่ณภายในนั่นเองเวลาภาวนาท่านจึงให้รู้จักทวนกระแสจิตใจมาอยู่ภายในจิตใจดวงที่มีความรู้อยู่มีความรู้อยู่ที่ไหนก็ให้มีสติความระลึกได้ในที่นั้นๆจิตนี้มันจะยึดอะไรถืออะไรเป็นตัวตนเราเขาก็อย่าไปยึดถือปล่อยวางเรื่องราวเหล่านี้ออกไปให้มันไกลจากจิตใจนี้อย่าให้ใจมายึดอยู่ถืออยู่แต่การภาวนานั้นเป็นเครื่องทำใจให้สงบได้ทางหนึ่งบัดนี้ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา
การนั่งสมาธินี้ให้ระลึกถึงพระพุทธองค์คือพระพุทธเจ้าของเรานั้นพระองค์นั่งขัดสมาธิใต้ร่มไมโพธิ์จึงได้ตัดเป็นโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาในโลกการนั่งขัดสมาธิคือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายตั้งตัวให้เที่ยงตรงหลับตานึกบริกรรมภาวนาถึงพุทธคุณคือคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธพุทโธพุทธะเป็นชื่อเป็นพระนามของพระพุทธเจ้าพุทโธนี่แหละให้กำกับอยู่ที่การได้ยินได้ฟังและลมหายใจเข้าออกด้วยเพื่อให้มีความหมายหลายๆอย่างจะรวมเอาจิตใจลงไปให้เป็นดวงหนึ่งดวง เดียวนั่นเองแต่ต้องมีวิธีการนึกน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์การภาวนาเบื้องต้นนี้สมัยพระพุทธเจ้าของเราในคืนวันที่พระองค์ตรัสรู้ได้ตรัสรู้นั้นพระองค์นั่งสมาธิภาวนาใต้ต้นไมโพธิ์แรกต้นไมโพธิ์ก็ยังพระพุทธเจ้ามานั่งภาวนาได้ตรัสโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นภายหลังคนทั้งหลายก็ให้ชื่อว่าต้นไมโพธิโพธิญาณในวันที่พระองค์นั่งสมาธินั้นเรียกว่าไม่มีเสื่อศาสตร์อาสนะถ้าฝนตกก็เปียกแหละแต่บังเอิญคืนนั้นฝนไม่ตกหลังจากพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วฝนก็ตกเทลงมาจนกระทั่งมีพระนาคปกคือว่าพญานาคคืองูใหญ่มาช่วยบังฝนให้ในคืนนั้นเป็นคืนวันวิสาขบูชาเดือน6 เพ็ญบทภาวนาของพระองค์ก็อานาปานลมหายใจเข้าออกคือเวลานั้นยังไม่มีพระพุทธเจ้าก็พระองค์เรานี่แหละจะได้ตัดเป็นพระพุทธเจ้าแต่ยังไม่ได้ตรัสแต่ท่านก็เลือกอุบายภาวนาเอาลมหายใจเข้าออกเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในใจคือลมเข้าและลมออกนี้เป็นลมธรรมดาอากาศออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายแต่จิตใจนั้นเป็นผู้รู้ว่าลมหายใจเข้าออกพระองค์ก็มีสติระวังไม่ให้จิตคิดไปภายนอกให้มาเพ่งอยู่ที่ลมหายใจเข้าและออกลมที่เข้าไปก็ผ่านดวงจิตผู้รู้นั้นว่านี่เป็นลมเข้าไปเวลาลมออกมาก็มีความรู้สึกว่านี่เป็นลมออกผู้รู้ว่าลมเข้าลมออกผู้เพ่งผู้กำหนดว่าลมเข้าลมออกนี่แหละท่านเรียกว่าจิตใจนั้นไม่มีรูปร่างสีสันฐานเหมือนรูปร่างกายของคนเราจิตเป็นนามธรรมมีความรู้สึกในลมหายใจพระองค์ก็กำหนดลมหายใจนั่นแหละ
เป็นอุบายธรรมภายในกั้นไว้ไม่ให้จิตฟุ้งซ่านจิตสังขารล่วไหลไปในที่ต่างๆท่านรวมจิตใจเข้าไปด้วยอานาปานลมหายใจจิตใจของพระองค์ก็เย็นสบายลงไปเพราะว่ามาถึงสถานที่อันสำคัญอันศักดิ์สิทธิ์แล้วเมื่อจิตของพระองค์รวมเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวให้ชื่อว่าสมถกรรมฐานเป็นสมาธิอย่างต่ำเป็นสมาธิอย่างกลางเป็นสมาธิอย่างสูงสุดอัปปนาสมาธิจิตใจพระพุทธเจ้าของเราก็แน่วแน่มั่นคงไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ใดๆทั้งหมดจนพระองค์เจริญภาวนาพิจารณารูปนามกายใจจนเห็นแจ้งว่ารูปหมายถึงตัวนามหมายถึงจิตมีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนทั้งรูปและนามทั้งกายและจิตเมื่อเห็นแจ้งภายในจิตใจของพระองค์ก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นที่เคยเป็นมาเห็นแจ้งว่ารูปนามกายใจนี้เป็นก้อนทุกข์เป็นกองทุกข์เห็นว่ารูปนามกายใจนี้ไม่ใช่ตัวตนของพระองค์เป็นธาตุโลกเป็นของโลกเขาจิตใจของพระองค์ก็ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นในหน้าในตาในตัวในตนในสัตว์ในบุคคลเรียกว่าพระองค์ตรัสรู้ตัดกิเลสความโกรธได้ตัดกิเลสความโลภความหลงได้หมดพร้อมทั้งวาสนาต่อมาจึงได้โปรดสาวกสาวิกาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายให้ปฏิบัติภาวนาทำใจให้สงบด้วยการนึกบริกรรมลมหายใจก็ได้พุทโธมรณะภัยความตายก็ได้ความเจ็บไข้ความพลัดพรากจากสัตว์และสังขารหรือในร่างกายสังขารของคนเหล่านี้ก็เป็นอุบายภาวนาได้แต่ละชิ้นแต่ละอันอะไรก็เป็นอุบายภาวนาได้แต่ที่ท่านยกขึ้นมาว่าเอาพุทโธคุณพระพุทธเจ้าเป็นภาวนาคือพุทโธนี้ก็เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนาก็ว่าได้ในพุทธศาสนานี้ถ้าขาดไม่มีพระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นอันว่าศาสนาพุทธก็ไม่มีเมื่อพระพุทธเจ้าได้ภาวนาตรัสรู้แล้วศาสนาพุทธก็เรียกว่าพร้อมมาในสมัยครั้งพระพุทธเจ้าก็เรียกว่าเจริญรุ่งเรืองมีผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานทั้งญาติทั้งโยมทั้งพระภิกษุสงฆ์และก็ได้มีผู้บรรลุเป็นหลักฐานเป็นพระโสดาเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคาเป็นพระอรหันตาทั้งนักบวชและนักบ้านไม่ได้เลือกนี่คือว่าแสดงว่าพระธรรมวินัยสัทธุศาสนาคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสทรงสอนนั้นคนสมัยก่อนท่านมีความเคารพนับถือทำตามไม่เหมือนคนสมัยนี้ฉะนั้นมรรคผลนิพพานสมัยนั้นจึงมีเต็มไปหมด
เพราะท่านภาวนาทำความเพียรละกิเลสจริงๆไม่ได้เอาแค่ความสุขความสะดวกสบายทางเนื้อหนังมังสังร่างกายสังขารนี้เท่านั้นท่านเอาจิตภาวนาจริงๆเมื่อมาถึงพวกเราโดยเฉพาะในคืนวันนี้ได้มานั่งสมาธิภาวนาที่ถ้ำผาปล่องนี้ก็ให้พากันตั้งใจไม่ให้จิตใจคิดไปนอกเรื่องนอกราวให้ใจมารวมมาสงบเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ที่ถ้ำผาปล่องนี่แหละเป็นเขตนอกเขตในเข้ามาก็ให้ใจเรามาอยู่ในตัวนี่แหละตัวนี่หมายถึงขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี่คือตัวเราโดยสมมุติให้จิตมาภาวนาพุทโธอยู่ในนี้พุทโธพุทธะหมายถึงจิตใจผู้รู้อยู่ภายในตัวภายในใจนี่แหละองค์พระพุทธเจ้าก็ไม่ต้องส่งจิตใจไปหาท่านที่อื่นให้โอปนาญิโกน้อมเข้ามารวมเข้ามาว่าพระพุทธเจ้าก็อยู่ที่ใจเราที่เลื่อมใสศรัทธาภาวนาพุทโธอยู่นี่แหละพระธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้าก็มีโยภายในใจเรานี่แหละพระอริยสงสาวกก็มีโยในใจของเรานี่แหละถ้าเราภาวนาจริงๆจิตใจของเราทุกคนก็จะเข้าถึงพระอริยสงฆ์คือละกิเลสความโกรธโลภหลงในใจของตนได้เมื่อละกิเลสในใจของตนได้ก็ชื่อว่าเป็นพระอริยสงฆ์แต่ความหมายของคนสมัยนี้ก็ไปเข้าใจเอาแค่ว่าพระสงฆ์ต้องหมายถึงผู้นุ่งผ้าเหลืองนุ่งผ้าสีไม่ใช่แต่ว่าพระสงฆ์ในทางพุทธศาสนาจริงๆนั้นท่านหมายเอาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนละสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรามาสได้ขาดนับตั้งแต่ขั้นนี้ขึ้นไปเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจะนุ่งสีนุ่งขาวนุ่งเหลืองนุ่งอะไรก็ตามโกนผมไม่โกนผมก็ตามขอให้ละกิเลสความโกรธความโลภความหลงในใจของตัวเองให้เบาไปบางไปจนถึงขั้นหมดไปสิ้นไปเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นคือเป็นสงฆ์สาวกจริงๆไม่ใช่เพียงแต่สมมุติให้เป็นสงฆ์สาวกเท่านั้นหมายถึงต้องภาวนาละกิเลสได้จริงๆในใจใจโมโหโทโสใจฟุ้งซ่านรำคาญใจโกรธใจโลภใจหลงต่างๆนานาไม่มีแต่ตาใจเมตตาตนคือมุ่งหวังเพื่อให้ตนพ้นจากทุกข์ภัยในโลกในวัฏสงสารไปสู่นิพพานให้จงได้เมื่อเมตตาตนได้แล้วก็เมตตาบุคคลอื่นช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์ตามกำลังอันนี้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่โกรธให้ใครไม่โลภอยากได้ของใครไม่อาฆาตพยาบาทจองเวรใครมุ่งมาตรปรารถนาให้มนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายทั้งคนทั้งสัตว์สิ่งดิเรกชันให้มีความสุขความสบายทุกท่วนหน้าเมื่อเราไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายก็ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยเรียกว่าวางใจไว้ในเมตตาอันสูงส่ง
อยู่ในใจของพระอริยสงสาวกนั้นเราทุกคนทุกดวงใจก็ให้พากันตั้งใจรวมเอาดวงจิตดวงใจที่ภาวนาอยู่นี่แหละให้เป็นดวงเดียวดวงหนึ่งดวงเดียวไม่ให้ไปเกี่ยวเกาะกังวลกับเรื่องราวภายนอกเพราะว่าในโลกนี้นั้นไม่ว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกโลกใดก็ตามถ้ามาประพฤติดีปฏิบัติชอบบำเพ็ญภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจเลิกละความอิจฉาตาร้อนในใจออกไปแม้เราจะเคยโกรธให้ใครมาแล้วแต่เราเกิดมาก็ตามเมื่อมาถึงเวลาภาวนาเราก็ต้องให้อภัยชื่อว่าอภัยทานอนุญาตไม่โกรธเขาโกรธก็เป็นเรื่องของเขาเราไม่โกรธตอบเรามุ่งให้เขามีความสุขกายสบายใจและอุทิศบุญกุศลที่ตนทำตนประกอบกระทำอยู่ให้แก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายได้รับผลเมื่อตั้งจิตเจตนาอย่างนี้ใจของเราก็เย็นสบายใจของคนอื่นสัตว์อื่นสิ่งอื่นภายนอกก็เย็นสบายมันเกิดขึ้นจากทานศีลภาวนาที่เราบำเพ็ญมาแล้วแต่อดีตและปัจจุบันชาตินี้หมายถึงกายวาจาจิตหมายถึงดวงจิตนั่นแหละมีเมตตาจิตอยู่ในจิตในใจไม่อาฆาตพยาบาทจองเวรแก่ใครมุ่งหวังให้แก่สัตว์โลกทั้งหลายมีความสุขโดยเฉพาะการภาวนารวมจิตใจเข้ามาตั้งภายในนี้ทุกคนทุกดวงใจต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นคือไม่ต้องไปหาที่อื่นมันมีอยู่ในกายวาจาจิตของเราทุกคนแล้วจิตภาวนาที่เรานึกภาวนาพุทโธอยู่มันมีอยู่ที่นี่แล้วไม่ต้องไปหาที่ไหนเพียงเราฟังธรรมได้ยินเสียงนั่นก็แสดงว่าจิตใจของเรามีอยู่ที่นี่แล้วไม่ต้องไปหาที่อื่นที่อื่นไม่มีมันมีอยู่ที่หนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบมีความรู้สึกอยู่ในใจมันมีอยู่ที่ตรงนี้แหละเมื่อมีอยู่ที่ตรงนี้เราก็ต้องนึกน้อมทำเป็นอารมณ์ดวงเดียวสูดลมเข้าไปก็ให้ใจรู้สึกเข้าไปเวลาลมผ่านออกมาก็ทำความรู้สึกอยู่ที่ลมผ่านมาแต่ธาตุลมนั้นมันเป็นธาตุจิตใจของเราเป็นมโนธาตุมโนธรรมเป็นจิตผู้รู้หมดทุกอย่างถ้ายังไม่รู้ก็หลงไปทุกอย่างทุกประการเวลานี้ ท่านต้องการใจสงบใจตั้งมั่นใจหยุดใจอยู่จิตผู้รู้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวท่านต้องการตรงนี้ไม่ต้องการอย่างอื่นเมื่อจิตใจผู้รู้อยู่ในตัวในใจนี่แหละมาสงบตั้งมั่นอยู่ในหัวใจไม่ให้หลงไม่ให้ลืมที่ว่าภาวนานี่จะภาวนาบทใดข้อใดก็ตามถ้าจิตสงบระงับตั้งมั่นได้ก็เป็นนโยบายที่จะทำใจให้เข้าถึงความสุขความสบายทางจิตทางใจได้ทั้งนั้น
จิตใจคนเรานี่ไม่ต้องไปหาถ้าเกิดหาว่าจิตใจมันอยู่ที่ไหนเลยไม่รู้ไม่เข้าใจเลยไม่เห็นไม่หันเพราะจิตนั้นเมื่อตัวเองหาตัวเองแล้วก็ไม่พบและไม่เห็นถ้าหาว่าวางเฉยอยู่รู้ที่ไหนก็รวมจิตใจลงไปที่นั้นให้จิตใจเย็นสบายใจให้สงบตั้งมั่นคือต้องการเอาใจไม่ต้องการเอาอย่างอื่นใดส่วนรูปร่างกายนี้มันก็มีความเจริญขึ้นเมื่อเจริญขึ้นหมดขีดแล้วก็มีความแก่ความชราผลที่สุดชีวิตของคนเรานั้นก็เป็นของไม่ยืนยาวคราวไกลเท่าใดนักคนในยุคนี้สมัยนี้ก็มักจะไม่ถึง100 ปีถึงน้อยที่สุดอายุ100 ปีไม่ค่อยมีส่วนมากนั้นขนาด30 40 50 60นี่ก็ตายกันเป็นแถวเป็นแนวแล้วอายุไม่ค่อยยืนเพราะอะไรอายุคนสมัยนี้ไม่ยืนเพราะว่าจิตใจนั่นแหละจิตใจมันร้อนจิตใจมันห้าวหาญไปในทางที่ไม่ดีมันเลยพาให้กายก็ร้อนไปอายุสั้นพลันตายเพราะใจมันร้อนด้วยความโกรธร้อนด้วยความโลภความอยากได้ร้อนด้วยความหลงเมื่อจิตมันร้อนไหม้อยู่ด้วยกิเลสต่างๆอย่างนี้แหละสมาธิภาวนาจิตใจที่ภาวนามันก็ไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยรู้ก็ดิ้นไปอย่างนั้นไอ้นั่นอายุก็สั้นพลันตายการปฏิบัติภายในใจก็นึกน้อมพุทโธก็ได้น้อยแต่ถ้าคิดไปตามอำนาจกิเลสความโกรธความโลภความหลงคิดไปอยากจะอยู่ในโลกนี้เรื่อยไปนะอันนั้นชอบใจมักจะคิดไปในแนวความคิดอย่างนั้นแต่พระพุทธเจ้าท่านให้โอปัญญิโกให้น้อมเข้ามารวมเข้ามาเอาให้จิตใจนี้สงบระงับเป็นดวงเดียวเอกังจิตตังเป็นจิตดวงเดียวเอโกธัมโมให้เป็นธรรมดวงเดียวมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในหัวใจในดวงจิตดวงใจนั้นเรียกว่าภาวนาอยู่นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อยู่นึกถึงคุณพระธรรมเป็นอารมณ์อยู่นึกถึงคุณพระอริยสงสาวกเป็นอารมณ์อยู่ในจิตในใจของเราจิตใจก็สบายสงบระงับเย็นสบายนั่งก็จิตใจสบายยืนก็จิตใจสบายเดินไปที่ไหนก็จิตใจสบายไปรถไปเรือก็จิตใจสบายจิตใจนี่ถ้ามันสบายมันสบายทุกอย่างถ้าเกิดใจไม่สบายวุ่นวายรุ่มหลงแล้วอะไรก็ร้อนจีไปหมดนี่แหละคนเราที่ไม่ภาวนาไม่ปฏิบัติบูชาจริงๆแล้วเรื่องจิตใจไม่สงบก็มากที่สุดถ้ามารักษาจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในใจในตัวนี้ได้จะยืนก็ใจมีอยู่ในตัวในใจเดินก็ใจมีอยู่ในตัวในใจนั่งนอนใจก็ให้อยู่ในตัวในใจนี้ตลอดเวลาแล้วจิตใจก็มีความสงบระงับเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสในธรรมปฏิบัติไม่ทุกข์ร้อนในหัวใจค
คนอื่นผู้อื่นเขาทุกข์เขาร้อนก็เป็นเรื่องของเขาเพราะว่าคนเหล่านั้นมันอยู่คนละโลกคนละล่างในนั้นเวลาภาวนาจะให้จิตใจสงบไม่ต้องไปห่วงหน้าห่วงหลังวิตกวิจารณ์อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ให้มีให้ใจมารวมกำลังตั้งมั่นเอาจริงเอาจังเพราะว่าสมาธิภาวนานี้ถ้าเราทำได้ทำเป็นทำอยู่เสมอแล้วมันจะต้องเจริญก้าวหน้าไปโดยลำดับจิตเราไม่เคยสงบถ้าว่าทำบ่อยๆเขามันก็สงบได้เหมือนกันตั้งมั่นลงไปได้เหมือนกันจิตเคยร้อนมันก็กลายมาเป็นจิตเย็นไปได้จิตวุ่นวายก็มาเปลี่ยนเป็นจิตสงบระงับได้อันนี้เป็นธรรมดาของจิตใจย่อมเป็นไปอย่างนี้แล้วจิตใจนี่แหละมันอยู่ขึ้นอยู่กับเจ้าของพาทำถ้าเราพาทำบุญกุศลพารักษาศีล 5 ศีล 8ขึ้นไปพานั่งสมาธิภาวนาให้ได้ทุกคืนทุกคืนให้ใจสงบได้ทุกคืนแล้วความสุขภายในจิตใจก็จะรู้ได้เข้าใจในใจของตัวเองเพราะว่าใจที่สงบเป็นใจเย็นใจสบายไม่ทุกข์ไม่เล่าร้อนถ้าใจไม่ภาวนาแล้วไม่ว่าเรื่องราวอารมณ์ใดกระทบมามันก็เลยเป็นเรื่องเดือดร้อนวุ่นวายไปหมดเพราะจิตไม่สงบอันนั้นจงทำใจให้สงบให้จิตใจผู้รู้อยู่ภายในตัวภายในใจนี่แหละสงบตั้งมั่นเย็นสบายอยู่ในใจ คนเรานี่ร้อนก็มาจากใจถ้าใจร้อนแล้วอะไรมันก็ร้อนไปทั้งโลกถ้าใจเย็นสบายนั่งก็สบายนอนก็สบายยืนก็สบายเดินไปไหนมาไหนก็สบายภาวนาพุทโธอยู่ก็สบายอกสบายใจเหมือนกับว่าภายในตัวภายในใจนั้นมีแต่ความเยือกเย็นสบายพอดีไม่มีเรื่องเล่าร้อนในหัวใจการปฏิบัติบูชาภาวนาในทางพุทธศาสนามีพระพุทธเจ้าเป็นประธานลองลงมาก็พระอรหันตาขีณาสพจบพรหมจรรย์ท่านก็เป็นประธานต่อกันลงมาช่วยแนะนำพร่ำสอนให้มนุษย์คนสมัยนั้นเกิดศรัทธาในการประพฤติปฏิบัติประกอบกระทำจริงๆการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี้ไม่ว่ายุคใดสมัยใดเมื่อตั้งใจภาวนาจริงๆเนี่ยมันสบายได้ทุกคนที่มันไม่สบายก็คือว่าเรายังทำน้อยไม่พอเพียงกับจิตใจที่จะสงบระงับนั้นถ้าเราทำให้มากเจริญให้มากภาวิตาบหุลีกตาพระองค์ทรงตรัสว่าจงนึกให้มากเจริญให้มากรวมจิตใจให้เข้ามาอยู่ภายในใจไม่ต้องให้ไปอาศัยอยู่ในที่อื่นพุทโธพระพุทธเจ้าให้ถือว่าอยู่ในตัวในใจนี่ไม่ใช่พุทโธภายนอกพุทโธจริงๆมันอยู่ภายในได้แก่จิตใจผู้รู้อยู่ในตัวในใจนี่แหละเมื่อจิตใจดวงนี้อยู่ที่ไหนก็ภาวนาอยู่ในดวงใจอันนี้การภาวนาในใจนั้นไม่เลือกวันนั่งแบบไหนก็ภาวนาได้ยืนแบบไหนก็ภาวนาได้นอนก็ภาวนาได้แต่ว่าการภาวนาต้องนั่งภาวนาก่อน
หรือว่าเดินจงกรมภาวนาก่อนถ้าไปนอนก่อนแล้วมันเกิดหลับขึ้นมาก็ไม่ได้ภาวนาดังนั้นการภาวนานี้จึงเป็นหลักปฏิบัติของพุทธบริษัทในทางพุทธศาสนาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าต่อเนื่องมาจนถึงพวกเราทั้งหลายได้มาเกิดเป็นคนมีความสนใจในการปฏิบัติตั้งใจปฏิบัติจนจิตใจสงบระงับจึงชื่อว่าการปรารภความเพียรคนเราเมื่อความเพียรความหมั่นความขยันขันแข็งมีอยู่ในจิตใจของบุคคลผู้ใดบุคคลผู้นั้นก็รู้ได้เข้าใจในธรรมปฏิบัติเพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในจิตใจของคนเราทุกคนเดี๋ยวนี้เวลานี้ใจดวงจิตดวงใจนั้นมันไม่ได้อยู่ที่อื่นมันอยู่ในร่างกายนี่แหละอยู่ในจิตใจผู้รู้อยู่ภายในแต่ถ้าจิตนั้นมันพุ่งซ่านออกไปภายนอกมากเข้ามันไปเก็บเอาอารมณ์เสียหายของเขาของเรามาเป็นอารมณ์ทุกข์ร้อนจึงได้พาให้กันทุกข์ร้อนไปเรื่อยไปเราต้องนึกว่าเราจะไม่ทำความร้อนใจให้บังเกิดมีขึ้นแก่บุคคลผู้ใดในโลกนี้และโลกหน้าเพียรพยายามตั้งสติอารมณ์อยู่ภายในจิตใจให้ดีไม่โกรธให้ใครไม่แสดงโทสะจริตออกมาเรียกว่าแสดงธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าออกมามีกายก็กายสงบมีวาจาก็จะวาจาสงบมีจิตมีใจก็ให้จิตใจสงบตั้งมั่นเมื่อจิตใจคนเรามีสติอยู่ทุกเวลานั่งก็มีสติยืนก็มีสติเดินก็มีสติตาดูหูฟังอายตนะทั้งหลายกระทบกันก็ให้ใจสบายใจตั้งมั่นไม่ให้ใจเร่าร้อนด้วยกิเลสโทสะโมหะในตกในใจจิตใจดวงนี้เมื่อผู้ปฏิบัติภาวนาดังกล่าวมานี่อยู่เสมอแล้วจิตใจผู้นั้นก็จะค่อยเย็นเป็นสุขมันเรียกว่าสุขใจสุขใจนั้นถ้ามันสงบระงับแล้วก็ปรากฏเห็นได้รู้ได้ด้วยกำลังจิตใจของตนเองเมื่อละตัณหาได้วางตัณหาความดิ้นรนวุ่นวายออกไปจิตใจก็จะปรากฏการขึ้นมามีความสงบมีความเย็นมีความสบายนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าก็ได้ทุกเวลานึกถึงคุณพระธรรมได้ทุกเวลานึกถึงคุณพระอริยสงฆ์สาวกได้ทุกเวลาเมื่อใจของเรานึกได้เจริญได้อยู่อย่างนี้แหละชื่อว่าเป็นพื้นฐานแห่งการปฏิบัติธรรมะใครจะเดือดร้อนวุ่นวายใจเราอย่าให้ไปเดือดร้อนวุ่นวายกับเขาใจเราให้มีความสงบตั้งมั่นอยู่ได้ทุกลมหายใจเข้าออกเมื่อใจเรานึกได้ทุกลมหายใจเข้าออกอยู่จิตใจที่เร่าร้อนก็จะหายคลายออกไปน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้านั่นเป็นของเย็นสบายเมื่อเราลำลึกถึงคุณของพระองค์มีพุทโธพุทโธในใจเป็นต้นก็ย่อมพาให้จิตใจของผู้ลำลึกนั้นเป็นสุขจิตสุขใจได้คือเป็นที่พึ่งได้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้เป็นที่พึ่งได้ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่ออยู่ดีสบายก็กราบไหว้บูชาได้ไม่สบายกายไม่สบายใจก็กราบไหว้บูชาได้
ราะเมื่อกราบไหว้บูชาแล้วจิตใจของเราก็เย็นเป็นสุขไม่ทุกข์ร้อนประการใดใจนั้นไม่ใช่ว่ามันไม่มีจิตใจของคนเรามันมีอยู่แล้วแต่ว่าจิตใจดวงนี้ยังไม่ได้มาชำระแก้ไขยังไม่ได้มาละกิเลสความโกรธความโลภความหลงให้เบาบางจนถึงขั้นหมดไปสิ้นไปจึงต้องมีการปฏิบัติบูชาภาวนาประกอบหลายอย่างหลายประการแต่ก็มารวมอยู่ที่จุดว่าให้จิตนี้สงบตั้งมั่นอยู่ภายในใจไม่ให้หลงไม่ให้ลืมไม่ให้คิดไปในอดีตอนาคตมากให้มาเจริญภาวนาอยู่ในเวลาปัจจุบันคำว่าปัจจุบันนั่นก็คือว่าเดี๋ยวนี้ขณะนี้แหละไม่ต้องไปหาที่อื่นถ้าเกิดไปหาที่อื่นก็เลยเป็นตัณหาหาไม่พบหาไม่เห็นละเพราะว่าจิตมันไม่มีรูปร่างถ้าภาวนาอยู่ในใจให้จิตใจมาสงบตั้งมั่นจิตใจมันก็เห็นใจอยู่ในนั่นเองการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลนั้นมันเกิดขึ้นจากใจถ้าใจดีมันก็ทำดีได้ถ้าใจเสียแล้วอะไรมันก็พาให้เสียไปหมดที่ท่านให้นึกบริกรรมคำว่าพุทโธก็เพื่อให้ใจมันดีใจพระพุทธเจ้าท่านดีแล้วใจพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านดีแล้วใจของเราเนี่ยยังไม่ดีจงพากันเตือนใจของตนอันนี้ให้ได้ทุกเวลาเมื่อเรามีสติเตือนใจของเราได้อยู่ใจของเราก็เจริญก้าวหน้าในทางพุทธศาสนาฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศนีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังยิ่งเจริญภาวนาเท่าใดจิตใจมันก็มีกำลังเมื่อใจมีกำลังมีความสามารถอาจหาแล้วสิ่งที่เรียกว่ายากก็ไม่มีอะไรยากสิ่งที่เราคิดว่าเหลือวิสัยก็ไม่เหลือวิสัยอยู่ในวิสัยทุกคนจะทำได้ทั้งนั้นโอวาทธรรมหลวงปู่สิมพุทธาจโรขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ